ลองจินตนาการภาพนี้นะคะเดินเข้าบ้านมาตอนเย็นเห็นผู้ใหญ่วัย75ในบ้านนั่งอยู่บนโซฟาอาการคือแบบเบียนศีรษะทรงตัวไม่อยู่ตาแดงก่ำแล้วก็พูดจาสับสนลิ้นพันกันแวบแรกในหัวของคนเป็นลูกหลานคืออะไรคะผมว่าร้อยทั้งร้อยก็ต้องคิดถึงอาการเส้นเลือดในสมองตีบหรือไม่ก็โรคอัลไซเมอร์กำเริบแน่ๆครับใช่ไหมคะคือเราคงรีบพาไปห้องฉุกเฉินทันทีเลยล่ะแต่ว่าข้อมูลทางการแพทย์แล้วก็เอกสารแนวทางการดูแลครอบครัวที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยชี้ให้เห็นถึงต้นตอที่แบบหลายคนนึกไม่ถึงเลยค่ะ อืมมันไม่ใช่เรื่องทั่วไปที่เราเจอกันบ่อยๆใช่ไหมครับใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่โรคชราไม่ใช่หลอดเลือดสมอง แต่มันคือภัยเงียบที่ลอยอยู่ในอากาศของบ้านครอบครัวขยายยุคใหม่ แบบว่ามันคือควันกัญชามือสองค่ะ มาลองแกะรอยเรื่องนี้กันนะคะ โหซึ่งนี่คือความท้าทายที่น่าสนใจมากเลยนะครับของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันคือเรากำลังอยู่ในจุดตัดที่กระแทกกันอย่างจังๆเลยล่ะครับอ่าฮะ จุดตัดระหว่างอะไรกับอะไรคะ ระหว่างวัฒนธรรมหรือว่ากระแสสังคมใหม่ที่มีการใช้กัญชาในพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นกับโครงสร้างครอบครัวดั้งเดิมที่มีผู้สูงวัยอาศัยอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะครับ อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอสองสิ่งนี้มาอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน ใช่ครับและยิ่งใช้ระบบระบายอากาศชุดเดียวกันด้วยเนี่ยมันเลยเกิดเป็นช่องโหว่ทางสุขภาพที่ลูกหลานมักจะมองข้ามไปอืม หรือต่อให้มองเห็นนะคะ ก็ไม่รู้จะจัดการกับความอึดอัดใจบนโต๊ะอาหารยังไง แบบจะพูดห้ามยังไงไม่ให้ทะเลาะกันเนาะถูกต้องเลยครับมันเป็นเรื่องรายละเอียดอ่อนมากคือปกติเนี่ยเราคุ้นเคยกับการเตรียมพร้อมวัยเกษียณด้วยตาราง Excel นะคะ แบบมีเงินเก็บเท่าไหร่ จ่ายค่ารักษาพยาบาลไหวไหม อ่าฮะวางแผนการเงินกันเป๊ะมากใช่ค่ะ แต่ไม่มีใครเอาตัวแปรเรื่องควันมือสองจากพืชมาใส่ในสมการความเสี่ยงเลย งั้นเรามาเจาะลึกที่กลไกแรกกันก่อนดีกว่า เอกสารชุดนี้อธิบายลึกไปถึงระดับชีววิทยาเลยนะคะ น่าสนใจครับเขาอธิบายว่ายังไงบ้างครับเขาบอกว่าทำไมแค่ควันลอยมาเตะจมูกเนี่ยถึงเป็นอันตรายระดับวิกฤตกับคนวัย60 ปีขึ้นไปได้อะคือทำไมร่างกายของคนต่างวัยถึงรับมือกับควันแบบเดียวกันได้ต่างกันขนาดนี้ค่ะ คือกลไกของมันซับซ้อนกว่าเรื่องของกลิ่นเหม็นรบกวนครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเมื่อสาร THC ในควันกัญชาเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ย ค่ะ มันจะวิ่งตรงไปจับกับตัวรับในระบบประสาทอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งระบบเนี้ยทำหน้าที่ควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็ความดันโลหิต แปลว่ามันไปสั่งการหัวใจโดยตรงเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ สำหรับวัยรุ่นวัย 20 เนี่ย การที่ THC ไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ร่างกายเขาจะปรับตัวได้ทัน หลอดเลือดเขายังยืดหยุ่นเหมือนหนังสติ๊กใหม่ๆเลยครับ แต่พอเป็นผู้สูงอายุเนี่ย อ๋อ คล้ายๆกับรถยนต์คลาสสิกใช่ไหมคะ ที่แบบระบบเครื่องยนต์มันเปราะบางแล้ว สายพานท่อต่างๆ มันเริ่มแข็ง แล้วก็ไม่ยืดหยุ่นเหมือนรถสปอร์ตป้ายแดง ภาพนั้นเลยครับ ชัดเจนมาก หลอดเลือดของผู้สูงอายุมีภาวะแข็งตัวตามวัยอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีโรคประจำตัวอย่างความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจเป็นทุนเดิมด้วยนะ โห ไม่อยากจะคิดภาพเลยค่ะ การได้รับควันมือสองที่มีสาร THC เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นนะครับแต่มันเหมือนการฉีดก๊าซไนตรัสเข้าระบบเครื่องยนต์คลาสสิกแบบกระทันหันเลย อือหือ หัวใจเต้นรัวเลยสิคะแบบนี้ ถูกต้องครับหัวใจถูกสั่งให้บีบตัวเร็วขึ้นและแรงขึ้น ในขณะที่หลอดเลือดไม่สามารถขยายตัวรับแรงดันเลือดได้ทัน ผลที่ตามมาคือความเสี่ยงต่อภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือ heart attack แบบฉับพลันครับ เดี๋ยวนะคะ ขอแทรกนิดนึง แปลว่าไออาการหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือความดันพุ่งปรี๊ดเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีที่สุดดมควันเข้าไปเลยเหรอคะ หรือว่ามันต้องใช้เวลาสะสมเป็นเดือนเป็นปีเหมือนการสูบบุหรี่ทั่วไป มันอันตรายตรงที่มันเป็นได้ทั้งสองแบบเลยครับ เอ๊ะยังไงคะ คือในกรณีที่ผู้สูงอายุมีระบบหัวใจที่เปราะบางมากๆ แล้วได้รับควันในพื้นที่ปิด อาการใจสั่นหรือความดันตกกระทันหันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่นาทีหลังได้รับสารเลยครับ โหเร็วมากน่ากลัวจังค่ะ แต่กลไกที่น่ากลัวกว่านั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เอกสารเน้นย้ำมากคือเรื่องของการสะสมความเครียดในระดับเซลล์ครับ การสะสมระดับเซลล์ฮะมันทำงานยังไงคะ คือแม้ควันจะเจือจางนะครับแต่ทุกครั้งที่สูดดมเข้าไปตับและไตของผู้สูงอายุซึ่งทำงานช้าลงตามวัยเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการขับสาร THC ออกจากร่างกายนานกว่าคนหนุ่มสาวถึง2 หรือ 3 เท่าเลยครับอ๋อ
แปลว่าสารมันตกค้างอยู่ในระบบเลือดนานขึ้นใช่ไหมคะ ใช่เลยครับมันบังคับให้หัวใจต้องทำงานโอเวอร์โหลดแบบยิบเยียบอยู่ทุกวันโห นี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่าทำไมปริมาณควันที่ทำให้วัยรุ่นรู้สึกแค่เคลิ้มถึงเป็นปริมาณเดียวกันที่ส่งผู้สูงอายุเข้าห้องฉุกเฉินได้เลย เป็นความต่างของวัยที่อันตรายจริงๆครับใช่ค่ะ แล้วเอกสารยังชี้ไปที่จุดบอดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มองว่าเป็นฝันร้ายที่สุดของคนดูแลผู้สูงอายุเลย นั่นคือเรื่องการทรงตัวค่ะ เรามักจะได้ยินว่าควันมือสองทำให้มึนงงเนาะอ่ะฮะใช่ครับแต่สำหรับวัยนี้เนี่ยความมึนงงมันนำไปสู่อะไรที่รุนแรงกว่านั้นมากค่ะ ก็คือการหกล้มใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ การหกล้มเนี่ยคือโดมิโนตัวแรกของความพินาศในวัยชราเลยนะครับเมื่อ THC เข้าสู่สมองมันจะไปรบกวนการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางทำให้การส่งสัญญาณระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อดีเลย์ไปเสี้ยววินาทีครับแบบว่าสั่งงานช้าลงนิดนึงใช่ครับลองนึกภาพคนหนุ่มสาวเดินเตะขอบประตูร่างกายจะกระตุกกลับและทรงตัวได้ทันทีแต่สำหรับวัย70ที่สูดดมควันมือสองเข้าไปจนเกิดภาวะมึนงงการดีเลย์แค่เสี้ยววินาทีนั้นหมายถึงการล้มกระแทกพื้นเลยนะครับ อือหือแล้วด้วยมวลกระดูกที่บางลง มันไม่ใช่แค่หัวเข่าถลอกแน่ถูกต้องครับ แต่มันคือกระดูกสะโพกหัก ซึ่งสถิติทางการแพทย์ชี้ชัดเลยว่า การผ่าตัดกระดูกสะโพกในวัยนี้ มักจะนำไปสู่ภาวะติดเตียง แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงชีวิตได้เลย ๆโหฟังแล้วเครียดเลยค่ะ นี่เรายังไม่ได้แตะเรื่องระบบทางเดินหายใจเลยนะคะเนี่ยอ่าฮะ ทางเดินหายใจก็โดนหนักเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กลับไปที่ภาพรถคลาสสิกเมื่อกี้เลย ท่อไอเสียมันก็เริ่มผุพังตามกาลเวลา ปอดของผู้สูงอายุก็เหมือนกันค่ะ ความยืดหยุ่นของถุงลมน้อยลง อืม พอเจอควันเข้าไปก็รับไม่ไหว ใช่ พอต้องมาเจออนุภาคจากการเผาไหม้ไม่ว่าควันนั้นจะมีต้นตอมาจากอะไรนะคะ มันก็คือการเอาฝุ่นควันไปเคลือบเนื้อเยื่อปอดที่อ่อนแออยู่แล้ว เป็นการกระตุ้นให้เกิดหลอดลมอักเสบค่ะ หรือถ้าใครมีประวัติหอบหืดอยู่แล้วล่ะครับ โอ้โห นี่คือการเปิดสวิตช์ให้โรคกำเริบหนักกว่าเดิมได้เลยค่ะ น่ากลัวมากครับ เพราะระบบภูมิคุ้มกันของทางเดินหายใจในวัยนี้ ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะกวาดล้างสิ่งแปลกปลอมออกไปได้รวดเร็วแบบวัยรุ่น การอักเสบเรื้อรังจากการระคายเคืองควันมือสองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ถ้ายังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม คือฟังดูกลไกทั้งชีววิทยามันชัดเจนแล้วก็น่ากลัวมากนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยปัญหาคือเรามักจะอ่านอาการไม่ออกค่ะ ยังไงนะครับ อ่านอาการไม่ออก ก็กลับไปที่สถานการณ์จำลองตอนต้นรายการที่เราพาผู้ใหญ่ไปห้องฉุกเฉินไงคะ เอกสารชุดนี้เตือนเรื่องกับดักของการถอดรหัสพฤติกรรมผิดพลาดค่ะ สมมติว่าตาแดง เดินเซ สับสน คนเป็นลูกหลานร้อยทั้งร้อยต้องคิดว่า โรคชราแน่ๆ หรือแบบสมองเสื่อมกำเริบ อ๋อ แล้วหมอที่ ก็อาจจะวินิจฉัยไปตามอาการที่เห็นตรงหน้าด้วยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ นั่นแหละครับ คือความน่ากลัวของการไม่รู้ต้นต่อ ภาวะเมาขวัญมือสองในผู้สูงอายุเนี่ยมีอาการทางคลินิกที่ทับซ้อนกับโรคทางระบบประสาทของวัยชราแทบจะ100%เลยนะครับ โอ้โห ทับซ้อนจนแยกไม่ออกเลยเหรอคะ ใช่ครับ ทั้งความจำระยะสั้นหายไปชั่วขณะ พูดจาวกวนหรือเดินกะระยะผิดพลาด ถ้าลูกหลานไม่ได้สังเกตสภาพแวดล้อมในบ้านให้ดี ไม่รู้ว่าห้องข้างๆ หรือบ้านติดกันมีการใช้กัญชาเนี่ย ก็อาจจะให้ข้อมูลกับแพทย์ผิดพลาดได้เลย ถูกต้องครับ ซึ่งนำไปสู่การสั่งยาทางจิตเวชหรือยารักษาโรคสมองเสื่อม แล้วนอกจากมันจะไม่แก้ปัญหาแล้วนะครับ ยาเหล่านั้นอาจไปทำปฏิกิริยาตีกับสาร THC ที่ตกค้างในเลือดทำให้เกิดผลข้างเคียงที่อันตรายหนักขึ้นไปอีก โห นี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะแปลว่าการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่การพาไปหาหมอเพื่อกินยาเพิ่ม แต่คือการจัดการที่ต้นทางภายในบ้านของเราเอง ใช่เลยครับ ต้องเริ่มที่บ้าน ขอเบรกตรงนี้แล้วตั้งคำถามในฐานะคนธรรมดานิดนึงค่ะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวขยายเนี่ย เอกสารแนะนำให้แก้ปัญหาด้วยการทำ environmental design หรือการออกแบบสภาพแวดล้อม ฟังดูเป็นภาษาของฝ่ายบุคคลในองค์กรมากเลยค่ะ อ่ะฮะ มันดูเป็นทางการไปหน่อยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คือในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะในครอบครัวคนเอเชียที่เรื่องหน้าตา ความเกรงใจหรือระบบอาวุโสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก การจะเดินไปบอกคนในครอบครัวหรือเพื่อนบ้านว่า นี่ช่วยไปสูบข้างนอกได้ไหม หรือแบบเปลี่ยนทิศทางพัดลมเถอะ มันอาจจะดูเหมือนไปก้าวก่ายสิทธิส่วนตัวเขา ใช่ค่ะ มันจะไม่ดูเป็นความพยายามแบบหน้าไหว้หลังหลอก หรือกลายเป็นการจุดชนวนสงครามเย็นกลางโต๊ะอาหารแล้วคะ คือวิธีนี้มันเวิร์กจริงๆหรอในทางปฏิบัติ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบขาดมากครับ และนั่นคือเหตุผลที่คู่มือฉบับนี้ไม่ได้แนะนำให้เราทำตัวเป็นตำรวจในบ้านครับ อ้าวแล้วเราต้องทำยังไงล่ะคะ คือการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาว่า ควันของคุณกำลังทำร้ายคนอื่นเนี่ยมันคือการโจมตีตัวตนและพฤติกรรมส่วนบุคคลครับ ซึ่งกลไกป้องกันตัวของมนุษย์จะทำงานทันที เขาก็จะเถียงกลับทันที อ๋อ พอโดนชี้หน้าปุ๊บก็ต้องตั้งการ์ดป้องกันตัวเลย ใช่ครับ แต่แนวคิดของการออกแบบสภาพแวดล้อมเนี่ยคือการโยกย้ายความขัดแย้งออกจากตัวบุคคล ไปสู่สิ่งของทางกายภาพแทนครับ โยกย้ายยังไงคะ ขอตัวอย่างแบบจับต้องได้เลยค่ะ คือแทนที่เราจะพุ่งเป้าไปที่การกระทำของเขา เราเปลี่ยนมาคุยกันเรื่องระบบอากาศของบ้านแทนครับ เปลี่ยนหัวข้อสนทนาไปเลย ใช่ครับ เช่นการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศที่มีแผ่นกรองเฮดป้าระดับสูงในห้องของผู้สูงอายุ หรือการอุดช่องว่างใต้ประตูด้วยซิลิโคนกันฝุ่น อ่าฮะ หรือไม่ก็จัดโซนใหม่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ การตกลงกันว่ามีโซนไหนของบ้านที่กระแสลมจะไม่ตีกลับเข้ามาด้านใน สังเกตไหมครับว่าภาษาที่ใช้มันเป็นเรื่องของหลักวิศวกรรมและการปรับปรุงบ้านครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการบอกว่าเรามาแก้ปัญหาการไหลเวียนของอากาศกันเถอะ ไม่ใช่เรามาแก้พฤติกรรมของคุณกันเถอะ ถูกต้องเลยครับ วิธีนี้ลดความตึงเครียดทางอารมณ์ลงไปได้มหาศาลเลยนะครับ โห เป็นทริคที่ดีมากเลยค่ะ มันคือการแก้ปัญหาทางฟิสิกส์เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะทางอารมณ์นี่เอง เปลี่ยนจากความรู้สึกว่าถูกจับผิด เป็นการชวนมาร่วมกันทำโปรเจกต์ปรับปรุงบ้านเนาะ ใช่ครับ ให้เขารู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เอกสารเขาก็รู้ทันแหละว่ามันไม่ได้ราบรื่นเสมอไปหรอก ก็เลยมีส่วนที่เป็นกรณีศึกษาการรับมือกับมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งมาจากคอมเมนต์ในแหล่งข้อมูลที่ทางเราใช้เจาะลึกวันนี้นะคะ เป็นคอมเมนต์จากช่องที่ชื่อถึกทำไรใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตรงนี้ทางเราต้องขอเน้นย้ำกับผู้ฟังนิดนึงก่อนเลยนะคะว่า ภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้เนี่ย เราไม่ได้กำลังตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะคะ ใช่ครับ เรานำเสนอข้อมูลอย่างเป็นกลาง 100% ครับ ไม่ได้เลือกข้างทางการเมืองเกี่ยวกับกัญชาด้วย แล้วก็ไม่ได้ต่อต้านสิทธิส่วนบุคคลใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราแค่กำลังถอดรหัสวิธีการสื่อสารที่เอกสารแนะนำเพื่อให้ทุกคนนำไปเป็นเครื่องมือคลี่คลายความขัดแย้งแค่นั้นเอง เป็นแนวทางการรับมือเนาะ ลองดูสถานการณ์แรกกันครับ ได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องเจอข้อโต้แย้งตัวตึงเลยนะคะที่บอกว่ากัญชาคือสมุนไพรธรรมชาตินะ มันมีประโยชน์ทางการแพทย์ด้วยซ้ำไม่เห็นจะมีสารเคมีอันตรายตรงไหนเลยเราจะลบข้อโต้แย้งนี้ยังไงดีคะโดยไม่ให้ทะเลาะกัน คือกฎข้อแรกของการเจรจาตามคู่มือนี้คือ อย่าปฏิเสธความเชื่อของเขาครับ อ้าวให้คล้อยตามไปก่อนเหรอคะ เอกสารแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการรับทราบและเห็นด้วยกับส่วนที่เป็นความจริงก่อนครับ นั่นคือการยอมรับว่าใช่มันมีประโยชน์ทางการแพทย์จริงๆ และหลายคนก็ใช้เพื่อรักษาสุขภาพ เป็นการให้เกียรติข้อมูลของอีกฝ่ายนะครับ เหมือนลดกำแพงลงมาก่อน แล้วจุดพลิกเกมคืออะไรคะ จุดพลิกเกมคือการดึงประเด็นกลับมาที่คำว่า ปริมาณและความเปราะบางเฉพาะบุคคลครับ คือยอมรับก่อน แล้วค่อยๆตะหล่อมเข้าหาเรื่องความต่างของวัยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เราอธิบายด้วยหลักการแพทย์ว่า สมุนไพรที่ดีเมื่อนำมาสกัดเป็นยาเนี่ยมันมีการควบคุมโดสที่ชัดเจนใช่ไหมครับ มีการตวงมีมิลลิกรัมชัดเจน แต่ควันมือสองที่ลอยมาตามอากาศเนี่ยมันควบคุมปริมาณไม่ได้ครับ และที่สำคัญร่างกายของคุณพ่อคุณแม่วัย 70 ไม่ได้มีกลไกรับมือเหมือนคนหนุ่มสาวแบบที่เราคุยกันไปตอนต้น การอธิบายแบบนี้คือการใช้หลักชีววิทยามาตอบข้อสงสัย ไม่ใช่การเอาศีลธรรมไปตัดสินเขาครับ เป็นการตอบโต้ที่ละมุนละม่อมแต่บล็อกได้ทุกทางเลยนะคะเนี่ย เข้าใจง่ายด้วย ใช่ครับ เอาแฟกต์มาคุยกัน ทีนี้มาดูข้อโต้แย้งที่ 2 ค่ะ อันนี้บอกเลยว่าคลาสสิกมาก เจอบ่อยในทุกเรื่องของสุขภาพเลย มันคือตรรกะแบบผู้รอดชีวิตค่ะ เขาจะบอกว่า โอ้ยผมสูบมาตั้งนานแล้วพ่อแม่ที่นั่งอยู่ด้วยกันในบ้านก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยังกินข้าวอร่อยเดินเหินแข็งแรงดีปกติทุกอย่าง จะตอบยังไงดีคะ ตรรกะแบบ survival bias เป็นเรื่องปกติของจิตวิทยามนุษย์เลยครับ ที่มักจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นตรงหน้า ก็เขาเห็นว่าไม่เป็นไรนี่นา วิธีรับมือคือ ต้องเริ่มต้นด้วยการแสดงความยินดีอย่างจริงใจก่อนครับว่า โชคดีมากที่ผู้ใหญ่ในบ้านยังแข็งแรงดี ดีใจด้วยจริง
แล้วยังไงต่อคะจากนั้นให้ค่อยๆ อธิบายกลไกของภัยเงียบเข้าไปครับ ว่าอาการจากควันมือสองเนี่ยมันไม่ได้แสดงออกเหมือนการโดนยาพิษที่แบบจะปุ๊บปั๊บล้มตึงไปเลย แต่มันคือการสะสมครับ อ๋อเหมือนที่เราคุยกันเรื่องตับกับไตที่ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับสารตกค้างใช่ไหมคะสิ่งที่อยู่ข้างในมันมองไม่เห็นหรอกถูกต้องครับ เราสามารถเปรียบเทียบให้เขาเห็นภาพได้ว่ามันเหมือนคนเป็นความดันโลหิตสูงนั่นแหละครับ ภายนอกดูแข็งแรงดี เดินเหินปกติ แต่วันดีคืนดี เส้นเลือดอาจจะตีบหรือแตกได้ ต้นทุนสุขภาพของคนเราไม่เท่ากันครับ จริงค่ะร่างกายแต่ละคนทนทานไม่เท่ากันการที่วันนี้ยังไม่เห็นอาการ ไม่ได้แปลว่าปฏิกิริยาทางเคมีภายในร่างกายไม่ได้เกิดขึ้น การป้องกันไว้ก่อนจึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า การรอให้โดมิโนตัวแรกมันล้มลงไปครับ เห็นภาพเลยค่ะมาถึงมุมมองที่3กันบ้างซึ่งอันนี้มองว่าเป็นแกนกลางของความขัดแย้งในสังคมยุคนี้เลยนะคะเรื่องอะไรครับ คือเรื่องของสิทธิและพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะสมมุติเขาอ้างสิทธิ์เลยว่านี่มันบริเวณบ้านของผมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ในพื้นที่ของตัวเองมันคือเสรีภาพนะเราจะทลายกำแพงนี้ยังไงคะในเมื่อเขากางกฎหมายสิทธิส่วนบุคคลมาสู้แบบนี้นี่เป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดเลยครับ การเคารพสิทธิส่วนบุคคล เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับอยู่แล้ว ใช่ค่ะแต่หลักการที่เอกสารพยายามนำเสนอคือคำว่าจุดตัดของสิทธิครับ จุดตัดของสิทธิมันหมายความว่ายังไงคะเมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ที่ใช้ระบบอากาศร่วมกัน สิทธิในการทำกิจกรรมส่วนตัวของคุณเนี่ยต้องไม่ไปละเมิดสิทธิพื้นฐานในการมีสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุที่แชร์พื้นที่นั้นอยู่ด้วยครับ เอกสารไม่ได้บอกให้เราไปสั่งห้ามเขาเด็ดขาดนะ แต่เน้นย้ำให้เราหาสมการร่วมครับ อ๋อสมการร่วมที่ว่านี่กลับไปเชื่อมโยงกับเรื่องการออกแบบสภาพแวดล้อมเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะแม่นยำมากครับ มันคือการจับเข่าคุยกันว่าฉันเคารพสิทธิ์ของคุณในการใช้นะ แต่เรามาสร้างกติการ่วมกันดีไหม เพื่อให้อากาศที่แม่ต้องหายใจมันสะอาดที่สุด เป็นการหาตรงกลางร่วมกัน อาจจะเป็นการกำหนดช่วงเวลาหรือกำหนดโซนที่ชัดเจน อย่างเช่น ระเบียงที่มีพัดลมเป่าออกด้านนอกครับ แล้วถ้าเกิดคุยแล้วเขายังไม่ยอมเชื่อล่ะคะยังเถียงอยู่ ถ้าการเจรจายังมีข้อสงสัย เราสามารถอ้างอิงข้อมูลกลางจากกระทรวงสาธารณสุข หรือสมาคมโรคหัวใจมาประกอบได้เลยครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าความกังวลของเรามาจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ระดับสากล ไม่ใช่อคติส่วนตัวที่เราคิดไปเองครับ โห ถอยออกมามองภาพกว้างนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราแกะรอยกันมาเนี่ย พบว่าความเจ๋งของเอกสารชุดนี้คือ มันไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นคู่มือปราบปราม หรือแบบจับผิดใครเลยนะคะ ใช่ครับ ไม่ได้มานั่งหาคนผิด แต่มันกำลังสอนศิลปะแห่งการอยู่ร่วมกันค่ะ คีย์เวิร์ดที่ทรงพลังมากคือการเปลี่ยนจากการสั่งห้าม เป็นการให้ทางเลือก และมุ่งเน้นไปที่คำว่าความปลอดภัยแทน เห็นด้วยเลยครับ โดยใช้ความผูกพันและแกนกลางของความเป็นครอบครัว มาเป็นเครื่องมือสื่อสาร เพื่อลดแรงประทะแล้วก็ให้ความเข้าใจนำหน้าความขัดแย้งครับและเมื่อเราลองมองเรื่องนี้ให้ลึกลงไปในระดับโครงสร้างสังคมนะครับ ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของควันกัญชากับผู้สูงวัยหรอกครับ มันคือภาพสะท้อนระดับไมโครของการที่สถาบันครอบครัวต้องดิ้นรนปรับตัวทุกครั้งที่มีกระแสสังคมใหม่ๆ กฎหมายใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาคือพอมีอะไรใหม่ๆเข้ามาปุ๊บ มันก็จะกระทบคนในบ้านก่อนเลย ใช่ครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร โครงสร้างครอบครัวจะเกิดแรงสั่นสะเทือนเสมอ นี่คือบททดสอบสำคัญเลยครับว่า เมื่อความต้องการส่วนบุคคลอันมีอิสระ ต้องมาอยู่ใต้หลังคาเดียวกันกับชีวิตที่เปราะบางและต้องการการดูแล เราจะประสานหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ากับความเข้าอกเข้าใจ เพื่อสร้างกติกาใหม่ของครอบครัวได้อย่างไร โดยที่ไม่สูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปครับมูลชุดนี้นะคะ เราได้เห็นกลไกที่มองไม่เห็นตั้งแต่ระดับเซลล์ ว่าทำไมควันมือสองที่มีสาร THC ถึงทำงานเหมือนก๊าซกระตุ้น ให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดที่แข็งตึงของผู้สูงวัย ต้องทำงานหนักจนเสี่ยงวิกฤตเรื่องรถยนต์คลาสสิกเมื่อตอนต้นเนอะใช่ค่ะ เราได้เข้าใจถึงสาเหตุที่การทรงตัวเสียไปเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุไปตลอดกาลเลย เราได้เรียนรู้วิธีสังเกตอาการที่มักจะถูกตีความผิดพลาด ว่าเป็นเพียงโรคชรา หรือภาวะสมองเสื่อม เพื่อป้องกันการรักษากับแพทย์แบบผิดที่ผิดทาง ซึ่งตรงนี้สำคัญมากครับ พลาดกันมาเยอะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เราได้เห็นแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการแก้ปัญหา
ผ่านการออกแบบสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และเทคนิคการสื่อสารที่เปลี่ยนข้อโต้แย้งให้กลายเป็นความร่วมมือเพื่อปกป้องคนที่เรารัก โดยยังคงรักษาความเคารพในสิทธิของกันและกันเอาไว้ได้ค่ะ ใช่เลยครับ การทำความเข้าใจมิติที่ซับซ้อนเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราแก้ปัญหาเรื่องควันมือสองได้อย่างชาญฉลาดขึ้นนะครับ แต่ยังเป็นการติดอาวุธทางความคิดให้เราสามารถดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยในทุกๆด้านอย่างรัดกุมยิ่งขึ้นครับ แล้วมันก็เปลี่ยนมุมมองการเตรียมพร้อมเพื่อวัยเกษียณไปเลยนะคะ เพราะความปลอดภัยไม่ได้ถูกชี้วัดแค่ตัวเลขในตาราง Excel แต่มันรวมถึงสภาพแวดล้อมและอากาศที่เรามองไม่เห็นด้วย ข้อมูลนี้ยังนำไปสู่ประเด็นที่น่าตั้งคำถามต่อยอดด้วยนะครับ ประเด็นอะไรคะ หากควันมือสองจากสิ่งที่หลายคนในสังคมมองว่าเป็นเพียงธรรมชาติ หรือยาสมุนไพรยังสามารถสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ซ่อนเร้นและรุนแรง ต่อระบบที่เปราะบางของผู้สูงอายุได้ถึงขนาดนี้ ลองหันกลับมามองในบ้านของเราดูสิครับ ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม ใช่ครับ ยังมีปัจจัยแวดล้อมสารเคมีหรือพฤติกรรมประจำวันอะไรอีกบ้าง ที่พวกเราทำไปเพราะความเคยชินทำไปเพราะคิดว่ามันไม่มีพิษมีภัย แต่แท้จริงแล้วมันกำลังทำปฏิกิริยาเงียบๆเร่งกระบวนการชราภาพ และบั่นทอนสุขภาพของคนที่เรารักโดยที่เราไม่เคยแม้แต่จะสังเกตเห็นมันเลย